ฮะป้าหน่อยบอกคือชาร์จกับโทรศัพท์ปวดไปปวดน้ำตาจะคนคือจะบอกว่าลินอะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับเขาเยอะอะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับเขาเยอะคุยกันรู้เรื่องพอแค่นี้แหละนี่คนนี้ก็ลูกรักอีกหนึ่งคนรักมากดื้อดังนั้นลูกกูเนี่ยดื้อสุดๆลูกดื้อสุดๆมีแต่คนดื้อๆบอกนะครับป้าอะไรนะครับดื้อแล้วรักไหมครับรักที่สุดเลยครับดื้อก็รักนะดื้อก็รักครับรักเลยครับไม่เคยรักลูกขนาดนี้เลยครับกูเนี่ยเดินไปกันกูแหมเด็กถ่ายรูปเตะเราถือค่ะเตะเราถือค่ะเตะเราถือนี่ไงอะไรที่อยู่โอ้ยเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเขียว